ฝันเห็นพายุโดยทั่วไปอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือเคราะห์กรรม โดยความหมายจะขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน เช่น หากฝันว่าพายุพัดกระโชกหรือพัดหอบไปอาจหมายถึงการหมดเคราะห์หรือการโยกย้ายหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ส่วนฝันว่าพายุพัดบ้านพังอาจสื่อถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้ 45 47 245 446 447 การทำนายฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม